okay, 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 okay. สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดอีกแล้วค่ะ หยุด3 วันนะคะก็เลยคิดจะทำอะไรหลายอย่างมากโปรแกรมวันนี้นะคะ ก็อย่างแรกก็คือขนมปังโฮลวีตอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูส่วนผสมรายละเอียดใต้คลิปนะคะ See ingredients under the video. I warm the water for 1 minute in the microwave. น้ำนะคะใส่ไมโครเวฟแค่1 นาทีค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ olive oil แป้งอเนกประสงค์นะคะ plain flour แป้งโฮลวีตค่ะ Wholemeal flourเมล็ดเจีย chia seed optional black sesame optional งาดำนะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะเกลือค่ะ salt น้ำตาล sugar yeast นะคะ rice ดูสวยงามมากค่ะเหลือเวลาแค่1 ชั่วโมงเองนะคะแอบเช็คดูแป้งขึ้นดีงามมากค่ะเมื่อกี้เสียงปิ๊บแล้วนะคะมาดูกันค่ะโอ้โหอันนี้ถือว่าขึ้นอย่างงดงามมากนะคะมันกรอบนะคะ
soft it is. Cut the edge. This is the best. Never hadนิ่มมากเลยนะคะทานขนมปังนิ่มๆหน่อยๆสดๆทุกวันทำได้เลยนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูว้าว